วันนี้ผมเอเย็นนะครับมีของเล่นใหม่มานะครับเป็นเก้าอี้นั่งหัวเรือนะครับทำง่ายๆครับเดี๋ยวเรามีวิธีการทำอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากมีน็อตมีไอ้นี้เป็นบู๊ของพัดลมนะครับมันจะเป็นทองเหลืองนะแล้วก็น็อตก็เราเลือกน็อตสแตนเลสก็ได้นะครับแล้วก็ท่อสแตนเลสนะแล้วก็ตรงนี้เป็นเหล็กนิดนึงตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กหรือแผ่นสแตนเลสก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะมีนะครับแล้วก็ข้างในเป็นแผ่นไม้ดูรับชมตามในคลิปได้เลยครับราคาประหยัดใช้ดูดิการเจาะมอดูดีนั่งได้สบายๆเหมือนกันครับกับเก้าอี้นอกตัว4-5 พันใช้งานได้เหมือนกัน